เคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้มาจากเสาสัญญาณบนพื้นดินหรือว่าดาวเทียมไกลๆในอวกาศแต่มาจากเสาสัญญาณที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเลยล่ะครับวันนี้ล่ะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Hubs ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเชื่อมต่อถึงกันไปเลยก็ได้เอาล่ะครับไปดูกันเลยภาพนี้มันเป็นภาพในฝันที่สวยงามมากเลยใช่ไหมครับโลกที่แบบว่าไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนบนยอดเขาในชนบทห่างไกลหรือกลางทะเลก็สามารถต่อเน็ตความเร็วสูงได้หมดแต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องกลับมาดูความจริงในปัจจุบันกันสักนิดนึง 2,700 ล้าน โอ้โห นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่นๆนะครับแต่นี่คือจำนวนของคนที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตที่เสถียรบนโลกใบนี้ คิดดูสิครับ เกือบ1 ใน 3ของประชากรโลกเลยนะ ที่ยังอยู่นอกโลกดิจิทัล นี่คือช่องว่างขนาดมหึมาที่เทคโนโลยีปัจจุบันยังเข้าไปเติมเต็มได้ไม่ทั่วถึง แล้วถ้าเราสามารถสร้างเสาสัญญาณที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ล่ะ คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่เราจะสร้างเสาบนพื้นไปทีละต้นๆเราส่งมันขึ้นไปลอยอยู่บนฟ้าอันเดียว แต่ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่ามหาศาล มันน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าแนวคิดเสาสัญญาณบนท้องฟ้าที่ว่ายเนี่ยนะครับ ในทางเทคนิคแล้วเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของมันเลย นั่นก็คือ HAPS HAPS มันย่อมาจาก High Altitude Platform Station ครับ แปลตรงๆก็คือสถานีแพลตฟอร์มที่ระดับความสูงมาก ซึ่งมันจะปฏิบัติการอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า Stratosphere ที่ความสูงประมาณ 20-50 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก คือมันอยู่สูงกว่าที่เครื่องบินพาณิชย์บินกันอีกนะ แล้วก็อยู่เหนือเมฆเหนือพายุทั้งหมด แต่ที่สำคัญเลยคือมันยังอยู่ใกล้โลกกว่าดาวเทียมเยอะมาก จริงๆ แล้วไอเดียเรื่อง HAPS เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ยุค 90 นู่นเลย แต่ที่มันเพิ่งจะมาทำได้จริงจังก็ตอนนี้นี่แหละ เพราะอะไรเนี่ยเหรอครับ ก็เพราะว่าเทคโนโลยีสำคัญมันก้าวหน้าไปมาก ทั้งเรื่องแผงโซลาร์เซลล์ที่ประสิทธิภาพสูงขึ้นเยอะ แบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานได้มากขึ้น แล้วก็ระบบการบินไร้คนขับที่ฉลาดสุดๆ พอทั้งหมดนี้มารวมกันก็เลยทำให้เจ้า HAPS เนี่ยมันสามารถลอยอยู่บนฟ้าได้นานเป็นเดือนๆหรืออาจจะข้ามปีเลยก็ได้ แล้วทำไมต้องเป็นชั้นสตราโตสเฟียร์ด้วยล่ะ มันมีดียังไง เอาละครับ มาดูกันดีกว่าว่าทำไมตำแหน่งนี้มันถึงเป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ถ้าดูจากภาพนี้จะเห็นชัดเลยครับ HAPS เนี่ยมันลอยอยู่ในโซนที่เรียกว่า Stratosphere คือมันเป็นเหมือนกับจุดที่ใช่เลย เป็นโซนที่อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะๆระหว่างเครื่องบินที่เรานั่งกัน กับดาวเทียมที่โคจรอยู่ไกลลิบๆโน่นเลย การที่มันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของมันเลย ทีนี้พอมาดูตารางเปรียบเทียบกันจะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ดูนะครับเสาสัญญาณบนพื้นดินโอเค ความหน่วงต่ำมาก เร็วสุดๆ แต่ก็ครอบคลุมพื้นที่ได้นิดเดียว ตัดภาพไปที่ดาวเทียมวงโคจรต่ำหรือ LEO อันนี้ครอบคลุมได้ทั่วโลกเลย แต่ความหน่วงก็สูงขึ้นมาหน่อย แล้ว HAPS ล่ะ นี่แหละครับ HAPS มันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลย ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างมาก ระดับภูมิภาคเลยนะ แต่ที่เด็ดคืออะไร คือความหน่วงมันต่ำมาก ต่ำแบบแทบจะเท่ากับเสาบนพื้นดินเลย ใช่แล้วครับ ไอ้คำว่าความหน่วงต่ำหรือ low latency เนี่ย คือคีย์เวิร์ดสำคัญเลย เพราะ HAPS มันอยู่ใกล้โลกกว่าดาวเทียมมากๆ สัญญาณมันก็เลยเดินทางสั้นกว่า เร็วกว่า มันหมายความว่าไง ก็หมายความว่ามันเหมาะสุดๆ กับการใช้งานที่ต้องการการตอบสนองแบบทันทีทันใด แบบว่ากดปุ๊บมาปั๊บ อย่างเช่น การควบคุมรถยนต์ไร้คนขับ หรือการผ่าตัดทางไกลผ่านหุ่นยนต์ เรื่องพวกนี้ดาวเทียมยังทำได้ไม่ดีเท่า HAPS แน่นอน เอาล่ะ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า HAPS คืออะไร อยู่ตรงไหน แล้วมันเจ๋งยังไง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดดีกว่าว่า เบื้องหลังแล้วเนี่ย ระบบทั้งหมดของมันทำงานร่วมกันได้ยังไง โอเค เริ่มจากตัวที่ลอยอยู่บนฟ้าก่อนเลย ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันมี 3 ส่วนหลักๆ นะครับ 1. คือตัวยาน ซึ่งหน้าตามันอาจจะเป็นเหมือนเครื่องบินปีกยาวๆ หรืออาจจะเป็นบอลลูนยักษ์ก็ได้ 2. คือระบบขับเคลื่อน อันนี้เปรียบเหมือนสมองกับหัวใจของยานเลยครับ คอยจัดการเรื่องพลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วก็ควบคุมการบินต่างๆ และ 3. ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์สื่อสาร หรือก็คือตัว payload ที่ทำหน้าที่เป็นเสาสัญญาณ ปล่อยเน็ตให้เรานั่นเอง แต่ว่าเจ้า HAPS เนี่ยมันจะลอยอยู่เฉยๆคนเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องมีทีมภาคพื้นดินคอยสนับสนุน ซึ่งเราเรียกว่า ground segment ทีมนี้จะทำหน้าที่สำคัญ 3 อย่างเลย
อย่างแรกคือคอยติดตามดูตลอดเวลาว่า HAPS อยู่ตรงไหนสบายดีไหม อย่างที่สองคือคอยส่งคำสั่งควบคุมขึ้นไป และอย่างที่สามซึ่งสำคัญมาก คือเป็นประตูเชื่อมสัญญาณจาก HAPS เข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของโลก หรือที่เรียกว่า Gateway แล้วสัญญาณมันเดินทางยังไง ง่ายมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ เราหยิบมือถือขึ้นมาใช้ปุ๊บ สัญญาณจากมือถือเราจะถูกยิงตรงขึ้นไปที่ HAPS ที่ลอยอยู่เหนือหัวเรา จากนั้น HAPS ก็จะรับสัญญาณนั้น แล้วส่งต่อไปยังสถานีภาคพื้นดินที่เรียกว่า Gateway แล้วเจ้า Gateway นี่แหละครับ ที่จะเชื่อมเราเข้ากับโลกอินเทอร์เน็ต เป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เร็วมากๆ โอเค เราคุยเรื่องเทคโนโลยีกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่มันใกล้ตัวเรามากขึ้นดีกว่า ว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยี HAPS เนี่ย มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของเรา และสร้างประโยชน์จริง ๆ จัง ๆ ได้ยังไงบ้าง ประโยชน์ของมันนี่คือเยอะมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือช่วยลดความเหลื่อมล้ำ เอาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปให้ถึงพื้นที่ห่างไกลที่การลากสายหรือตั้งเสามันไม่คุ้ม หรือเวลาเกิดภัยพิบัติเช่น น้ำท่วมแผ่นดินไหวที่เสาสัญญาณภาคพื้นดินล่มหมด เราก็ส่ง HAPS ขึ้นไปเป็นหน่วยสื่อสารฉุกเฉินได้ทันที ยังไม่หมดนะครับ มันยังเป็นโครงข่ายหลักให้กับพวก IoT นึกภาพฟาร์มอัจฉริยะหรือระบบโลจิสติกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน และที่สำคัญมันจะเป็นพื้นฐานให้กับเทคโนโลยีแห่งอนาคต อย่างรถยนต์ไร้คนขับ หรือแท็กซี่บินได้ที่ต้องการการเชื่อมต่อที่เร็วและเสถียรสุดๆ และที่เจ๋งที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คือ HAPS เนี่ยมันคุยกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่ได้โดยตรงเลยนะ ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรพิเศษมาติดเลย คือมือถือเครื่องเดิมซิมเดิมก็ใช้งานได้เลย นี่แหละครับที่ทำให้เทคโนโลยีนี้มันพร้อมใช้งานได้แบบทันที แล้วอย่างนี้ HAPS จะเข้ามาแทนที่เสาสัญญาณบนดินกับดาวเทียมทั้งหมดเลยหรือเปล่า คำถามน่าคิดนะครับ เรามาดูภาพรวมของเครือข่ายในอนาคตกันดีกว่า แน่นอนครับว่าทุกเทคโนโลยีใหม่ๆ มันก็ต้องมีความท้าทาย HAPS ก็เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องพลังงาน จะทำยังไงให้มันเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะตอนกลางคืน แล้วก็เรื่องการต่อสู้กับกระแสลมแรงๆ ในชั้นบรรยากาศ เพื่อให้มันลอยนิ่งๆ อยู่กับที่ได้ไหนจะเรื่องกฎระเบียบการบินอีกว่าจะจัดการน่านฟ้ากันยังไง และสุดท้ายก็คือเรื่องต้นทุน ที่การลงทุนเริ่มแรกมันก็สูงอยู่พอสมควร มาถึงคำถามสำคัญที่สุดกันแล้วครับ สรุปแล้ว HAPS จะมาแทนที่ดาวเทียมกับเสาสัญญาณที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้หรือไม่คำตอบก็คือ ไม่ครับ บทบาทของ HPS ไม่ใช่การแทนที่ แต่คือการเข้ามาเติมเต็มและทำงานร่วมกันกับโครงข่ายที่เรามีอยู่เดิม มันคือการบูรณาการครับ นี่แหละครับ คือภาพของอนาคต อนาคตที่เครือข่ายการสื่อสารของเรามันไม่ใช่แค่แบนๆอยู่บนพื้นดินอีกต่อไป แต่มันจะเป็นเครือข่ายแบบ3มิติ ที่มีทั้งเครือข่ายภาคพื้นดิน มี HAPS ที่ลอยกับบนท้องฟ้าเป็นชั้นกลาง และมีดาวเทียมที่โคจรอยู่ในอวกาศ ทั้งหมดนี้จะทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างโลกที่การเชื่อมต่อมันไร้รอยต่อจริงๆ เพราะฉะนั้น HAPS ไม่ใช่แค่เสาสัญญาณบนท้องฟ้าธรรมดานะครับ แต่มันคือชิ้นส่วนสำคัญ คือสะพานที่จะเชื่อมโลกของเราเข้ากับอนาคตของการสื่อสารอย่างแท้จริง